ายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจใจเดียวกันให้มันดีสร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดีคิดดีแลนด์ขอเจริญพรท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านเนื่องในวาระโอกาสอันสำคัญที่เรียกว่าวันวิสาขบูชาปีนี้ซึ่งเป็นกรณีพิเศษกว่าทุกๆปีวัดศรีกันพุทธสยามได้เชิญชวนญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายมาถือศีลเนกขัมมะปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาวเป็นเวลา5 วันตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 พรุ่งนี้วันนี้เป็นโอกาสอันสำคัญได้นำพานักปฏิบัติทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมสัญจรณเรือนละดาซึ่งคุณโยมยลดาซื่อตรงพร้อมด้วยครอบครัวเจ้าของเรือนไทยอันสวยงามแห่งนี้ได้เปิดสถานที่ให้นักปฏิบัติธรรมได้มาเจริญพระกรรมฐานณที่แห่งนี้เป็นประจำทุกวันสำคัญดังนั้นขอโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปว่าวันวิสาขบูชาอันตรงกับวันสำคัญที่เกิดขึ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ดังนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทีเดียวอยากจะกล่าวว่าท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินคำว่าตถาคตพระพุทธเจ้ามีชื่อจริงของท่านก็คือพุทธโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พระองค์มักเรียกนามของพระองค์เองว่าตถาคตซึ่งความหมายของคำว่าตถาคตก็คือมีที่มาที่ไปหรือจะแปลว่ามาอย่างนั้นไปอย่างนั้นหมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านมีเป้าหมายของการมาว่าจะมาทำอะไรเวลาไหนพอเสร็จกิจแล้วท่านจะไปไหนนั่นคือที่มาของพระพุทธเจ้าดังนั้นเมื่อพระองค์ประสูติในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ณสวนลุมพินีวันอันอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวตหะต่อกันพระองค์ทรงประกาศวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราเคยได้ยินเขาเรียกว่าอาสพิวาจาว่าอักโขหมัสสมิโลกัสสะเชษโถหมัสสมิโลกัสสะเศษโถหมัสสมิโลกัสสะอยมันติมาชาตินัตถิธานิปุณพโวติแปลว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายชาติต่อไปจะไม่มีอีกอันนี้แหละเป็นเครื่องยืนยันว่าพระองค์มีเป้าหมายของการมานั่นก็คือทรงบำเพ็ญเพียรบารมีที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์เต็มแล้วพร้อมที่จะมาจุติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็รอเวลามาจนได้เวลาและจึงลงมาจุติอันแรกเราเรียกว่าวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะตรงกับวันขึ้น15 ค่ำและวาระที่2ซึ่งก็เป็นวันตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้คือหัวใจ
ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรและปฏิญาณตนจนได้บรรลุพระโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ณ บัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือที่เรียกในปัจจุบันว่าพุทธคยาอันเป็นศูนย์รวมใจศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลกเพราะตรงนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกเป็นสะดือของโลกคือที่ประทับนั่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตรงนี้แหละน่าจะชัดเจนว่าเป็นวันเกิดของพระพุทธเจ้าวาระที่3ที่เราทำการรำลึกถึงก็คือวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงอธิษฐานทิ้งร่างวางขันใต้ต้นรังทั้งโคณสารวโนทยานเมืองกุสินาราดังนั้นบางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพระองค์จึงต้องรอนแรมจากเมืองไผ่สาลีสถานที่ปลงพระชนมายุสังขารแล้วไปปรินิพพานที่เมืองกุสินาราอันนี้แหละเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่าพระองค์มีที่ไปที่มาเพราะพระองค์อธิษฐานบำเพ็ญพระโพธิญาณเพื่อจะมาตรัสรู้เผยความจริงที่เรียกว่าหลักธรรมชาติหรือที่เราเข้าใจก็คือเป็นธรรมะอันเกิดขึ้นเมื่อพระองค์ประกาศพระศาสนาเสร็จสิ้นสมบูรณ์พระศาสนาตั้งมั่นคงแล้วพระองค์ก็จึงเข้าสู่นิพพานนั่นแหละคือเป้าหมายว่าพระองค์มีที่ไปที่มาจึงมีคำที่ใช้แทนนามของพระองค์ว่าเราตถาคตดังนี้แลเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธทั่วโลกจึงได้ประกอบพิธีเรียกว่าบูชาในวันสำคัญเพื่อรำลึกถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์การยูเนสโกรับรองให้เป็นวันสำคัญของโลกวันวิสาขบูชาจึงได้ชื่อว่าวันวิสาขบูชาแห่งโลกขออนุโมทนาสาธุชนทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญบุญกุศลด้วยการปฏิบัติพระกรรมฐานก็ดีสวดมนต์เจริญภาวนามาแล้วก็ดีด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมเจ้าสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสังฆเจ้าทั้งหลายรัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยขอบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำดีแล้วจงเป็นพลวะเป็นปัจจัยย้อนกลับตอบสนองให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญและมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลยิ่งขึ้นไปทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้าจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านเทอญ